สำหรับคนไทยจำนวนมากชื่อของเทือกเขาอันไตมักจะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในจุดกำเนิดตามทฤษฎีในบทเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทยแต่ทว่าดินแดนอันกว้างใหญ่และลึกลับแห่งนี้มีความน่าสนใจซ่อนอยู่อีกมากมายเกินกว่าที่เราเคยรับรู้ในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนเดินทางไปยังใจกลางทวีปเอเชียเพื่อสำรวจเทือกเขาอันไตในทุกมิติและร่วมค้นหาคำตอบว่าแนวคิดที่ว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนั้นมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดครับณใจกลางทวีปเอเชียปรากฏเทือกเขาขนาดใหญ่ที่ทอดตัวยาวกว่า 2,000 กิโลเมตรพาดผ่านพรมแดนของ 4 ประเทศได้แก่จีนมองโกเลียรัสเซียและคาซัคสถานเทือกเขาแห่งนี้มีชื่อว่าอันไตที่มาของชื่ออันไตนั้นยังคงมีข้อสันนิษฐานที่หลากหลายบางก็เชื่อว่ามาจากคำว่าอันในภาษามองโกที่แปลว่าทองคำขณะที่อีกแนวคิดหนึ่งชี้ว่ามาจากภาษาตุรกีโบราณซึ่งมีความหมายเดียวกันคือเทือกเขาแห่งทองคำและไม่ว่าจะด้วยที่มาใดชื่อนี้ก็สะท้อนถึงภาพของขุนเขาที่ส่องประกายสีทองอารามยามต้องแสงอาทิตย์ได้อย่างลงตัวจนได้รับการขนานนามว่าเป็นภูเขาสีทองเทือกเขาอันไตมีลักษณะสลับซับซ้อนและเป็นที่ตั้งของยอดเขาสูงตระหง่านหลายแห่งหนึ่งในนั้นคือภูเขาเบลูกาในฝั่งรัสเซียซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาด้วยความสูงประมาณ 4,500 เมตรขณะที่ภูเขาคูอีเทนทำหน้าที่เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างจีนและมองโกเลียและยังเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศมองโกเลียอีกด้วยนอกจากนี้ยังมียอดเขาที่สำคัญอื่นๆเช่นภูเขาซูไตซึ่งบนยอดเขายังมีฐานน้ำแข็งปกคลุมภูเขาซัมบาการาฟแหล่งอาศัยของแกะป่าอันไตอากาลีที่ใหญ่ที่สุดในโลกและภูเขามุงไฮคานยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ2ของมองโกเลียความยิ่งใหญ่ของเทือกเขาอันไตไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงความสูงแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำสายสำคัญ2 สายแห่งไซบีเรียสายแรกนั้นไหลจากเทือกเขาอันไตผ่านตอนเหนือของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของจีนลงสู่ทะเลสาบไซซานในคาซัคสถานก่อนจะไหลต่อไปทางตะวันตกเฉียงเหนือก่อเกิดเป็นแม่น้ำอีทิสส่วนอีกสายหนึ่งไหลขึ้นเหนือสู่ไซบีเรียผ่านอ่าวออฟและลงสู่ทะเลคาร่าในมหาสมุทรอาร์กติกกลายเป็นแม่น้ำออฟซึ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ7ของโลกแม่น้ำทั้งสองสายนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตและเป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญหลายแห่งในรัสเซียและคาซัคสถานระบบนิเวศอันอุดมสมบูรณ์ของเทือกเขาอันไตคือบ้านของสรรพชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ตั้งแต่ผู้ล่าบนฟากฟ้าอย่างนกอินทรีทองซึ่งมีความผูกพันกับวัฒนธรรมชาวมองโกมาช้านานไปจนถึงนักล่าผู้สง่างามอย่างเสือดาวหิมะและฝูงนักล่าที่ไม่เคยเดียวดายอย่างหมาป่าสีเทาบนยอดผาอันสูงชันเป็นถิ่นอาศัยของแพะภูเขาไซบีเรียสุดยอดนักปีนป่ายขณะที่ในผืนป่าอันกว้างใหญ่คืออาณาจักรของหมีสีน้ำตาลไซบีเรียนตะวันออกและสัตว์ป่าขนาดใหญ่อื่นๆที่พบได้ในดินแดนแห่งนี้ยังรวมถึงแกะอัลไตอากาลีที่มีเขาขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์และกาเซลมองโกเลียสัตว์หายากแห่งทุ่งหญ้าสเต็ปลึกเข้าไปในหุบเขาอันไตฝั่งเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ประเทศจีนเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเหอมู่ชุมชนที่ใหญ่ที่สุดของชนเผ่าถูวาซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่บริเวณริมทะเลสาบคานัสหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่อย่างสงบท่ามกลางวงล้อมของขุนเขาและป่าต้นเบิร์ชจนได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์บนดินโดยเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วงที่ทัศนียภาพจะงดงามเป็นพิเศษเอกลักษณ์ของที่นี่คือบ้านไม้ที่สร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายคงไว้ซึ่งสีและผิวสัมผัสตามธรรมชาติของเนื้อไม้ทางตอนเหนือของเขตซินเจียงอุยกูร์มีเมืองที่ใช้ชื่อเดียวกับเทือกเขาแห่งนี้ว่าอันไตหรือในภาษาจีนกลางคืออาเลอร์ไทเมืองนี้โอบล้อมด้วยธรรมชาติอันหลากหลายทั้งป่าไม้เขียวขจีแหล่งน้ำจากลุ่มน้ำจุงกาและทะเลทรายอันกว้างใหญ่จนได้รับสมญานามว่าดินแดนอันบริสุทธิ์ของมนุษยชาติ
แต่ทว่านอกเหนือจากทิวทัศน์อันงดงามที่นี่ยังมีภูมิประเทศที่น่าทึ่งที่เรียกว่าหย่าตานซึ่งเป็นลักษณะของเนินดินและผาหินในทะเลทรายที่ถูกลมและฝนกัดเซาะมาเป็นเวลานานจนเกิดเป็นรูปทรงแปลกตาเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบในยามเช้าหรือเย็นแร่ธาตุในชั้นดินจะทำให้เนินเขาเหล่านี้เปล่งประกายหลากสีสันสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในลักษณะนี้คืออู่ชัยทานหรือชายหาดสายรุ้งและหมอกวยเฉิงหรือเมืองปีศาจซึ่งมีบรรยากาศลึกลับสมชื่อข้ามมายังฝั่งประเทศรัสเซียดินแดนในเขตเทือกเขาอันไตถูกจัดตั้งเป็นเขตการปกครองในชื่อสาธารณรัฐอันไตโดยมีเมืองหลวงคือกอร์โนอันไตพื้นที่แห่งนี้อุดมไปด้วยแหล่งธรรมชาติที่สำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็นยอดเขาเบลูกาทะเลสาบเทเลสตอยซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของเทือกเขาและคิซิลชินหรือภูเขาสีรุ้งที่เนินเขาเต็มไปด้วยสีสันหลากหลายจากแร่ธาตุดินแดนแห่งนี้ยังเป็นบ้านของชาวอันไตกลุ่มชาติพันธุ์เติร์กที่ตั้งถิ่นฐานมาอย่างยาวนานและยังเป็นสถานที่ค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญในปี 1993 เมื่อมีการขุดพบร่างมนุษย์น้ำแข็งของสตรีในเครื่องแต่งกายชั้นสูงพร้อมด้วยเครื่องประดับทองคำและของมีค่ามากมายซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อเจ้าหญิงแห่งเทือกเขาอันไตและนี่คือประเด็นที่เชื่อมโยงเทือกเขาอันไกลโพ้นแห่งนี้เข้ากับประวัติศาสตร์ชาติไทยแนวคิดที่ว่าคนไทยมีถิ่นกำเนิดจากเทือกเขาอันไตปรากฏขึ้นครั้งแรกในหนังสือเรื่องหลักไทยประพันธ์โดยขุนวิจิตรมาตราหรือสง่าการจนาคพันธ์เมื่อปีพุทธศักราช 2471 โดยเสนอว่าชาวไทยเป็นเชื้อสายมองโกที่อพยพลงมาจากเทือกเขาอันไตก่อนจะพ่ายแพ้แก่ชาวจีนและเคลื่อนย้ายลงมาตั้งถิ่นฐานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แนวคิดนี้เคยถูกบรรจุไว้ในแบบเรียนประวัติศาสตร์ไทยและเป็นที่รับรู้ในวงกว้างอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมานักประวัติศาสตร์ได้เสนอหลักฐานโต้แย้งหลายประการไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศของเทือกเขาอันไตที่หนาวเย็นและแห้งแล้งซึ่งไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยที่เป็นสังคมเกษตรกรรมและผูกพันกับที่ราบลุ่มแม่น้ำนอกจากนี้หลักฐานทางภาษาศาสตร์ยังชี้ให้เห็นว่ารากศัพท์ของภาษาไทยมีความแตกต่างจากภาษาในกลุ่มจีนและมองโกอย่างชัดเจนด้วยเหตุผลเหล่านี้ปัจจัยแนวคิดที่ว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตจึงไม่ได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการและได้ถูกยกเลิกออกจากแบบเรียนประวัติศาสตร์ไปแล้วในที่สุด CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ